ดูเรื่องสวกันหน่อยนะคะหลังจากที่เขาก็มีการประกาศรายชื่อนะคุณผู้ชมนะก็เบื้องต้นก่อนนะคะไปดูที่กกตเนี่ยเผยแพร่รายชื่อผู้สมัครรับเลือกเป็นสวของทุกกลุ่มทุกอาชีพและทุกอำเภออย่างไม่เป็นทางการนะคุณผู้ชมสามารถเข้าไปเช็คได้ในเว็บไซต์ของกกตแล้วก็แอปพลิเคชัน Smart Vote นะคะซึ่งอย่างที่บอกกันไปว่ามีผู้มาสมัครจำนวนทั้งสิ้นเนี่ยนะคะ48,117 คนจากเป้าเนี่ยที่เขาว่าน่าจะแตะแสนแต่ว่าก็ไม่ถึงนะคะพี่ก็เลยลองเช็คไปดูนะคะถ้าไปดูเนี่ยในทั้งกลุ่มทั้งหมดเนี่ยปรากฏว่าพอไปดูเนี่ยกลุ่มผู้สูงอายุคนพิการหรือทุพพลภาพกลุ่มชาติพันธุ์กลุ่มอัตลักษณ์อื่นๆตรงนี้จะมีผู้สมัครมากที่สุดอยู่ที่ 5,211 คนนะคะแล้วก็พอไปไล่เรียงลงมาเนี่ยกลุ่มสตรีก็มีผู้สมัคร 4,589 คนนี่เราไปไล่ตัวเลขดูนะคะส่วนลำดับ3จะเป็นกลุ่มการศึกษาที่มีผู้สมัคร4,477 คนอันนี้ก็จากการที่ลองไปสำรวจดูนะคะแล้วก็ถ้ากลุ่มที่น้อยๆอย่างกลุ่มผู้ประกอบการอุตสาหกรรมเนี่ยมีผู้สมัคร609 คนนะคะส่วนจังหวัดเมื่อวานเราก็รายงานเนาะที่จังหวัดที่มีสวสมัครมากที่สุดก็จะเป็นศรีสะเกษ 2,764 คนจังหวัดที่มีสมัครน้อยที่สุดก็น่าน98 คนนะคะกรุงเทพนี่ก็อยู่ที่ 2,489 คนเดี๋ยว5วันหลังจากที่เมื่อวานเขาเสร็จสิ้นกันแล้วใช่ไหมเขาก็จะไปเช็ครายละเอียดทั้งหมดแล้วก็ดูใครไม่ผิดระเบียบไม่มีการต้องห้ามอะไรยังไงก็จะไปประกาศรายชื่อเนี่ยอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนการเลือกเนี่ยก็จะมีทั้งเลือกระดับอำเภอวันที่9 มิถุนาระดับจังหวัด16 มิถุนาระดับประเทศเนี่ย20 มิถุนาคาดว่าจะได้รายชื่อสวชุดใหม่200 คนต้นเดือนกรกฎาคมคุณผู้ชมก็สามารถไปเช็ครายชื่อได้นะคะทีนี้เนี่ยพูดถึงสวชุดใหม่ที่กำลังจะมากลับไปที่สวที่ชุดปัจจุบันเนี่ยนะชุดสาการนี่นะที่อยู่แล้วก็มันมีประเด็นที่ว่าสวเนี่ยไปยื่นถอดถอนนายกเศรษฐาทวีสินนะคะปมเรื่องของการเสนอชื่อนายพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีเนี่ยแล้วก็ทางศาลรัฐธรรมนูญก็รับคำร้องแต่ว่าไม่สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่นะคะปรากฏว่าทีมข่าวท็อปนิวส์ของเราเนี่ยก็ได้รับเอกสารคำร้องของ40 สวที่ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญเราจะพาไปดูเนื้อหาของคำร้องนะคะที่ได้ชี้ให้เห็นว่าการเสนอชื่อนายพิชิตเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาเนี่ยส่อขัดกฎหมายอย่างไรบ้างและมีข้อพิรุธอะไรบ้างนะคะไล่เรียงกันคุณผู้ชมข้อ1ก็คือว่านายเศรษฐาได้นำความเพื่อกราบบังคมทูลเกล้าเพื่อโปรดเกล้าแต่งตั้งนายพิชิตเป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกทั้งที่รู้หรือควรรู้ว่านายพิชิตขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา160วงเล็บ4และวงเล็บ5ตั้งแต่วันที่1 กันยายนปี2566เพราะว่าในขณะที่จะมีการพิจารณาแต่งตั้งรัฐมนตรีทั้งคณะมีประชาชนสื่อมวลชนและนักวิชาการคัดค้านมากมายข้อ2มีคำสั่งศาลฎีกาคดีนายพิชิตกับพวกรวม3 คนซึ่งเป็นทนายความและผู้ประสานงานของนายทักษิณชินวัตรถูกศาลสั่งจำคุก6 เดือนฐานละเมิดอำนาจศาลจากการนำถุงกระดาษที่ด้านในมีเงิน2 ล้านบาทให้กับเจ้าหน้าที่แผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเมื่อปี 2551ส่วนข้อ3นะคะจากคำสั่งศาลฎีกาที่สั่งจำคุกนายพิชิตทำให้วันที่ 8 กันยายน ปี 2552 คณะกรรมการมัญญาติทนายความมีคำสั่งชี้ขาดให้ลงโทษหนักที่สุดด้วยการให้ลบชื่อนายพิชิตและพวกออกจากทะเบียนทนายความตามพรบทนายความเพราะกระทำผิดข้อบังคับสภาทนายความไม่เคารพยำเกรงอำนาจศาลทำเสื่อมเสียอำนาจศาลข้อ 4หลักฐานสำคัญที่ทำให้นายเศรษฐารู้อยู่แล้วว่านายพิชิตมีปัญหาขาดคุณสมบัติก็คือสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาได้ทำหนังสือตอบกลับสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีลงวันที่1 กันยายน ปี 66ซึ่งเป็นการให้ความเห็นในปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับคุณสมบัติและลักษณะต้องห้ามของรัฐมนตรีหลังสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้ทำหนังสือสอบถามไปโดยที่ไม่ได้วินิจฉัยคุณสมบัติหรือลักษณะต้องห้ามของนายพิชิตและในวันเดียวกันนายเศรษฐาก็นำรายชื่อรัฐมนตรีขึ้นทุนเกล้าซึ่งไม่มีชื่อนายพิชิตในตอนนั้นจึงเชื่อได้ว่านายเศรษฐารู้อยู่แล้วว่านายพิชิตมีปัญหาเรื่องขาดคุณสมบัติทีนี้ข้อ5คุณผู้ชมการที่นายเศรษฐาให้สัมภาษณ์ว่ามั่นใจเพราะได้ถามคณะกรรมการกฤษฎีกาแล้วเนี่ยเป็นการบิดเบือนข้อเท็จจริงเพราะไม่ปรากฏหลักฐานว่านายเศรษฐาได้สอบถามคณะกรรมการกฤษฎีกาเกี่ยวกับคุณสมบัติความเป็นรัฐมนตรีของนายพิชิตทีนี้ข้อ6ค่ะมีพิรุธเพราะว่าก่อนที่นายเศรษฐาจะทูลเกล้า
แต่งตั้งนายพิชิตเป็นรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 27 เมษายน ปี 67 ที่ผ่านมาเนี่ยนายเศรษฐาได้ไปพบนายทักษิณไม่น้อยกว่า 3 ครั้งจึงอาจเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้นายเศรษฐาทูลเกล้าแต่งตั้งนายพิชิตซึ่งเป็นหัวหน้าทนายความประจำตัวนายทักษิณเป็นรัฐมนตรี 40 สว.จึงเห็นว่าการกระทำแบบนี้นะคะของนายเศรษฐาเนี่ยไม่ซื่อสัตย์สุจริตต่อตำแหน่งหน้าที่และก็มีพฤติการที่รู้เห็นหรือยินยอมให้ผู้อื่นใช้ตำแหน่งหน้าที่ของตนแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบก่อให้เกิดความเสื่อมเสียก่อเกียรติศักดิ์ของการดำรงตำแหน่งนายกหรือไม่อันนี้นะคะก็มองว่านายเศรษฐาเนี่ยขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีหรือไม่นี่นะคะเราก็เปิดมาให้ดูกันลักษณะนี้คราวนี้พอพูดถึงเรื่องของการตั้งข้อสังเกตข้อพิรุธเนี่ยมีอีกท่านหนึ่งนะคะที่มีการตั้งข้อสังเกตก็คือรองศาสตราจารย์หดิรักษ์สูตบุตรอดีตรองอธิการบดีฝ่ายบริหารบุคคลมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยท่านก็ตั้งข้อสังเกตแบบนี้ว่าก็เชื่อว่าข้ออ้างที่เป็นไปได้มากที่สุดที่คุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยจะมีการนำไปชี้แจงกับทางด้านของศาลรัฐธรรมนูญเพราะว่าน่าจะเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจว่าคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามที่เป็นรัฐมนตรีแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของหนังสือนะการตอบของเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกานี่แหละเพราะถ้าเกิดว่าไปดูเอกสารจริงๆเนี่ยทางด้านของเลขาสำนักงานนายกเนี่ยส่งไปเพียงแค่2ประเด็นนั้นก็คือเรื่องของการต้องโทษและมันอีกประเด็นเรื่องหนึ่งคือว่าเมื่อคดีเนี่ยมีการรับการต้องโทษไปแล้วจำคุกไปแล้วคดีมันผ่านพ้นไป10 กว่าปีก็น่าจะเป็นข้อยกเว้นฉะนั้นถ้าเกิดว่ามองแบบนี้เนี่ยหมายความว่ารัฐบาลเนี่ยสอบถามไปไม่ครบทุกข้อถามเท่าที่คิดว่าคำตอบจะออกมาเป็นบวกแต่ไม่ถามข้อที่คิดว่าจะเป็นลบโดยเฉพาะเรื่องของคุณสมบัติตามกฎหมายรัฐธรรมนูญมาตรา 160 อนุ 4 กับอนุ 5 แล้วก็ตอบเฉพาะข้อที่ถามมาตอบเท่าที่จำเป็นวันนี้คำถามคือว่าคุณเศรษฐาทวีสินต้องคิดหนักแล้วว่าจะทำยังไงให้ข้ออ้างตรงนี้มีความน่าเชื่อถือขณะเดียวกันถ้าไปมองย้อนกลับไปเนี่ยการเมืองณตอนนี้เองดูพรรคก้าวไกลก็มารวมด้วยกับประเด็นเรื่องนี้ในการปกป้องคุณเศรษฐาทวีสินค่ะทีนี้นะคะเรื่องของกรณี 40 สว.นี่นะคะที่มีการไปร้องศาลรัฐธรรมนูญนะคะก็มีคนแสดงความคิดเห็นนะคะนายอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาด สส.บัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็พูดถึงกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญเตรียมคำร้อง 40 สว.ขอให้วินิจฉัยคุณสมบัติของนายกเศรษฐาทวีสินที่ประชาชนสนใจอยากรู้หรือก็อยากรู้ก็คือรายชื่อ 40 สว.เนี่ยมีใครบ้างแล้วก็พยายามไล่เช็คชื่อที่ยื่นถอดถอนนายกจนรายชื่อ 40 สว.เผยออกมาเนี่ยอันนี้นะคือทำให้เห็นภาพของการสนธิกำลังผสมผสานการเป็นขบวนการระหว่างกลุ่มสว.ขั้วอำนาจเก่า2 สายเมื่อเห็นรายชื่อก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายนะคะเพราะเป้าประสงค์ในการเข้าชื่อร้องนายกครั้งนี้คืออะไรก็เชื่อว่านายกเนี่ยสามารถชี้แจงได้และไม่เสียสมาธิในการทำงานนายอนุสรณ์ยังบอกแต่ว่าประเทศไทยเสียโอกาสไปมากแล้วการแก้ไขปัญหาของประเทศรอไม่ได้ไม่ควรมีขบวนการใดพยายามสร้างสิ่งกีดขวางหรืออุปสรรคให้การทำงานของรัฐบาลชะงักหรือช้าลงได้คือบอกไม่แปลกใจเลยพอเห็นชื่อ40 สว.เนี่ยขั้วอำนาจเก่า2 สายอันนี้เนี่ยไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจนอกจากที่คุณอนุสรณ์บอกว่าไม่แปลกใจแล้วนะคะยังพูดถึงนายทักษิณชินวัตรคุณอนุสรณ์บอกอย่างนี้นะคะว่ากรณีที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเดินทางไปร่วมงานศพนายวิชัยช่างเหล็กอดีตคนขับรถคนสนิทนี่นะคะแล้วมีคนต้อนรับมากมายบอกว่าการเดินทางมาที่โคราชในรอบ 20 ปีของนายทักษิณต้องเรียกว่าปรากฏการณ์สนามบินแตกว่าอย่างนั้นเลยมีพี่น้องประชาชนชาวนครราชสีมาและภาคอีสานมารอต้อนรับกันล้นหลามแต่ละจุดก็มีคนมารับจำนวนมากเป็นที่ยอมรับว่านายนี่เขาบอกนายทักษิณนะเขาว่าอย่างนี้นะบอกว่านายทักษิณเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีที่สร้างประชาธิปไตยที่กินได้ขับเคลื่อนและผลักดันนโยบายจำนวนมากให้ประเทศชาติและประชาชนทั้ง30 บาทรักษาทุกโรคแล้วก็แบบพูดโอ้ท็อปเอากองทุนนู่นนี่นั่นเนี่ยนะคะลักษณะนี้ปิดท้ายคือบอกว่านายกทักษิณยกระดับและพัฒนาประเทศมาได้ไกลมากประชาชนจึงมาแห่ต้อนรับกันล้นเมืองเพราะท่านคือนายกในดวงใจของคนไทยอันนี้คุณอดิศรก็ได้พูดออกมาจากใจคุณอดิศรอนุสรณ์ เอี่ยมสะอาดนะบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยนะผู้เกี่ยวขึ้นชื่อว่าพรรคเพื่อไทยก็เข้าใจแหละเอาละก็จะอวยยศนายใหญ่ก็ว่ากันไปมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ